จริญธรรมยามค่ำคืนสาธุกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะวันนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำแจ้งนะสัญญาณเสียงเช็คเรียบร้อยวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดีพระอาจารย์ครับทำเพื่อตนเองอยู่เพียงสิ้นลมทำเพื่อผู้อื่นอยู่ตราบนิรันดร์ขอพระอาจารย์เมตตาช่วยขยายบทธรรมบทนี้หน่อยครับเหมือนชีวิตเรานั่นแหละถ้าเราจะอยู่เพียงแค่เอาตัวรอดไปวันๆก็อยู่แค่ตายเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าคนที่สามารถเกื้อกูลคือชีวิตที่ประเสริฐนะพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้นนะชีวิตที่สามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อผู้อื่นได้นั่นแหละเช็คช้าหน่อยเนาะเช็คให้อีกเหมือนกันเพื่อความชัวร์โอเคซ้ำอีกรอบหนึ่งช่วยกันเช็คพระอาจารย์ครับธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมมีความหมายว่าอย่างไรครับขอพระอาจารย์เมตตาครับถ้าการกระทำของเราไม่ได้เบียดเบียนใครใจของผู้นั้นก็จะมีความอาจหาญนะใจที่มีความอาจหาญก็ไม่หวั่นเกรงในสิ่งต่างๆนะเมื่อเราปฏิบัติธรรมเราไม่เบียดเบียนใครนะใจดวงนั้นก็จะคุ้มครองตัวเองนะมาการประพฤติตัวของเราเองนั่นแหละคือสิ่งที่คุ้มครองตัวเองนะมันจะคุ้มครองให้เราไม่เป็นทุกข์อย่างนี้เหรอครับอาจารย์ ใช่แล้วไม่ถ้าเราไม่ไปเบียดเบียนใครใจมันก็ไม่กังวลนะตามเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมเป็นอย่างนั้นเลยนะพระอาจารย์ครับมีหลักปฏิบัติอย่างไรที่จะให้เข้าถึงความเป็นปัจจุบันอย่างแท้จริงครับก็ดูลมหายใจก็ได้ลมหายใจเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกับปัจจุบันเมื่อไรที่เรารู้สึกตัวเนี่ยลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยนั่นคือสถานการณ์ในปัจจุบันเลยนะรู้ได้เลยในปัจจุบันอุบายที่แยบคายลมหายใจเข้าออกใช้อย่างอื่นได้ไหมครับพระอาจารย์ครับถ้าคนไม่ถนัดลมครับใช้อย่างอื่นได้ไหมดูอิริยาบถตัวเองก็ได้เฝ้าดูความรู้สึกก็ได้นะมันจะเชื่อมโยงในการเรียนรู้เมื่อเรารู้สึกตัวเราก็จะสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นที่เราไม่เคยได้เห็นที่เราไม่เคยได้ยินเราจะได้เห็นเราจะได้ยินเมื่อเรารู้สึกตัวเนี่ยนะมันจะเกื้อกูลในการเรียนรู้นั้นในปัจจุบันเราจะเห็นความจริงของปัจจุบันยอมรับยังไงไม่ให้ทุกข์คะพระอาจารย์ยอมรับยังไงไม่ให้ทุกข์ยอมรับแบบไม่มีความเห็นยอมรับเฉยๆยอมรับแบบโง่ๆนะมันจะมีความเชื่อของเรามันจะมีความเชื่อของคนเนี่ยต่างกันนะเมื่อความเชื่อต่างกันคนก็แสดงความเชื่อที่แตกต่างกันการกระทำก็แตกต่างกันเมื่อเราเชื่อต่างกันการกระทำก็แตกต่างกัน
นะเราจะไม่ทุกข์ได้เราก็ต้องทำลายความเชื่อหรือเรียกว่าทำลายความเห็นนะไม่มีความเห็นถอนความพอใจไม่พอใจออกในโลกนี้เสียนะรู้เฉยๆนะใจก็ไม่ทุกข์นะพระอาจารย์ครับ เวลานั่งสมาธิ แล้วจิตจะรวม วูบวาบวูบวาบแต่มันเด้งออก พอจะรวมก็เด้งออก มันเป็นเพราะอะไรแล้วจะแก้ยังไงสำหรับอานาปานสติครับ มันยังมีเรื่องกังวลอยู่นะมันยังมีเรื่องกังวลอยู่ทีนี้คนภาวนามันจะมีสภาวะนี่แหละเหมือนมันจะลงแต่มันยังไม่ลงเหมือนมันมีความกังวลนะเรื่องบางเรื่องอยู่คือมันมีเรื่องที่มันค้างคาอยู่นะถ้าเรียกว่าปริโภทนะเครื่องกังวลใจนะเรื่องนี้ลองสำรวจตัวเองดูว่ามันมีเรื่องอะไรที่เรายังไม่ได้เคลียร์ไหมนะมันจะเจอเงื่อนตัวเองความกังวลหน้าที่การงานนะความคล่องอยู่กับใครหรือคำอธิษฐานของเรานะลองสังเกตดูหรือจะเป็นกรรมชั่วหรือใจเรามันหยาบเกินไปในการรองรับกับธรรมะขั้นละเอียดไม่สามารถรองรับขั้นละเอียดได้ใจที่หยาบเกินไปก็รู้ไม่ได้นะมันประกอบด้วยศรัทธานะการน้อมใจในการศึกษาน้อมใจในการศึกษารองรับเรียนรู้รองรับในเหตุผลที่ตรงต่อความจริงได้นะเวลาที่เราฟังธรรมก็อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งคัดค้านวางใจไว้กลางๆเสียงของผู้พูดก็พูดอยู่ตรงนู้นแต่ใจเราเนี่ยเฝ้าดูความรู้สึกของใจนะธรรมะเนี่ยต้องอาศัยใจสัมผัสนะฟังแต่หูไม่ได้ฟังหูเนี่ยตั้งไว้เฉยไม่ต้องไปอะไรกับมันแต่ใจเนี่ยเอาใจเนี่ยสัมผัสนะคือน้อมใจในการศึกษานะเอาใจเนี่ยสัมผัสในการเรียนรู้สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอารมณ์ถ้าเราเห็นอารมณ์เนี่ยมันจะง่ายเลยนะเห็นอารมณ์แล้วก็เห็นความเห็นเนี่ยมันจะง่ายเลยนะเห็นความเห็นบางทีมันก็ว่าคนนั้นบางทีมันก็ด่าคนนี้ถ้าเราไปเห็นตัวเนี้ยเราจะเริ่มจับหลักถูกแล้วนะตัวที่มันขยับอยู่นั่นแหละใครขยับก่อนคนนั้นแพ้นะเหมือนเสือปืนไวเลยทีนี้รอตัวไหนดิ้นเมื่อเห็นมันดิ้นก็จับตัวที่มันดิ้นนั่นแหละนะเฝ้าดูตัวที่ดิ้นมันดิ้นน่ะคือมันแสดงตัวถ้ามันยังดิ้นอยู่แสดงว่ามันยังมีตัวอยู่ให้เราดูตัวที่มันดิ้นไปเรื่อยๆจนกว่าตัวดิ้นมันจะค่อยๆถ้ามันยอมรับได้แล้วมันจะไม่ดิ้นสังเกตได้ง่ายๆเลยเมื่อไหร่ที่มันยอมรับได้แล้วมันจะไม่ดิ้นมันจะไม่เถียงมันจะไม่ค้านมันจะไม่มีความเห็นอะไรเลยมันจะโอเคยอมรับได้นะถ้าใจดวงนั้นนะที่มันเป็นจะรู้เลยแต่ถ้ามันยังดิ้นอยู่ยังเถียงอยู่ในใจเนี่ยมันยังมีตัวอยู่นะครูบาอาจารย์ท่านก็เลยทำหน้าที่สะท้อนให้เราเห็นตัวดิ้นครูบาอาจารย์บางองค์เนี่ยดุเพื่อให้เราเห็นตัวดิ้นนะครูบาอาจารย์บางองค์ก็ให้อุบายลองไปพิจารณาดูซิลองไปไข้ควรดูซินะเมื่อกำลังของความรู้มีมากมันก็มีความสำคัญนั่นก็เป็นอุบายเหมือนกันนะเป็นอุบายเหมือนกันในการเรียนรู้นะแต่จุดสำคัญเลยให้เฝ้าสังเกตนะที่บอกแหละตัวที่มันดิ้นตัวที่มันมีความเห็นตัวที่มันชอบใจไม่ชอบใจแต่คนที่เฝ้าเห็นตัวที่ขยับเนี่ยให้ดูตัวนั้นนะใครที่ทำให้มันขยับได้นะนั่นแหละหลักของการภาวนาจิตภาวนาบางคนอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เนี่ยมันขยับปุ๊บลงเลยนะมันก็ดิ้นแล้วมันก็ลงเลยดิ้นคือเห็น
เห็นมันดิ้นเห็นมันขยับลงอ้าวอย่างนี้ก็มี แต่ตัวนี้มันเป็นเรื่องของภาคปฏิบัตินะถ้าคนไม่เป็นก็จะไม่เข้าใจตัวเนี้ยมันต้องเป็น หมายความว่าคนที่มีประสบการณ์ถึงจะเข้าใจนะแต่ถ้าเราไม่เคยเห็นอาการที่มันขยับตัวลงเป็นหนึ่งเราก็จะไม่รู้ได้เลย ถ้าเราเห็นมันขยับตัวลงเป็นหนึ่งแสดงว่าเราปฏิบัติมาถูกทางแล้วมันจะไม่รับรู้อะไรเลยนะมันจะพักอยู่กับความรู้นั้นอย่างเต็มอิ่มก่อนอย่าเพิ่งตกใจมันจะพักลงสู่ฐานมันจะเต็มอิ่มขนพองสยองก้าวขนลุกขนชันน้ำตาไหลออกมาเกิดปิติอย่างท่วมท้นที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อนเมื่อเราได้ค้นพบสมบัติอันล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในจิตใจตนนะเมื่อเราเห็นตัวนี้แล้วอย่าไปอาลัยอาวรณ์ในความสุขนั้นนะมันจะมีตัวยุให้เราเชื่อตัวให้คะแนนเหมือนกันแล้วนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะปฏิบัติมาจนถึงขนาดนี้แล้วนี่ไม่มีใครเป็นอย่างเราแล้วนี่มันก็จะเริ่มเกิดอัตตาเกิดความสำคัญตัวละเอียดตัวนี้ค่อนข้างละเอียดนะยิ่งปฏิบัติถูกปฏิบัติชอบเนี่ยยิ่งสำคัญว่าตัวเองถูกนะแต่ความจริงมันไม่มีถูกไม่มีผิดมันไม่ได้มีถูกมันไม่มีผิดมันมีแต่ว่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษหรือว่ารู้กับหลงนะคนที่รู้จากความจริงแล้วท่านก็ยอมรับได้นะคนที่ยังไม่ยอมรับความจริงก็ต้องดิ้นรนดิ้นรนก็ต้องแสดงความเห็นมันต้องเป็นอย่างนั้นหรือมันต้องเป็นอย่างนี้นะความเห็นของนั่นแหละคืออัตตาความเห็นเพราะมันดิ้นนะเวลาที่เราอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์มันก็เลยเป็นการแบบฟังเพื่อตรวจสอบตัวเองมันดิ้นถ้ามันไม่ดิ้นโอเคไปนะมันจะเห็นตัวมันตัวที่มันขยับอยู่ภายในใจเรานะตัวนี้เป็นภาคปฏิบัตินะต้องเฝ้าสังเกตดูวันนี้มีคนมาคอมเมนต์ที่เพจครับมีมาว่าครูบาอาจารย์ทั้งในมันก็ดิ้นอยากไปคอมเมนต์ต่อครับแต่ก็เห็นอยู่นะครับว่ามันอยากออกไปผมก็เลยตัดเข้าลมหายใจครับมันก็ดับไปครับทำนี้ถูกไหมครับอาจารย์ครับใช่แล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้นั่นแหละเราก็จะเห็นว่าคนที่เห็นด้วยกันเราก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกันเราก็มีนะเราเห็นว่าส่วนไหนเป็นประโยชน์เราก็เอาส่วนนั้นถ้าว่าเราเห็นว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเราก็ทิ้งมองดูถ้ามันเกิดประโยชน์เราก็ทิ้งนะมันเป็นการเรียนรู้นะเรียนรู้ออกเดี๋ยวเราก็ชินนะเราชินเรียกว่าการเป็นอยู่บนโลกนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีมากนะไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีก็ทุกข์แบบคนดีนะคนชั่วก็ทุกข์แบบคนชั่วนะคนไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็ทุกข์ทั้งนั้นเลยนะเรียนรู้ในการยอมรับในสิ่งที่เราเผชิญให้ได้ประสบการณ์มันจะสอนให้เราโตขึ้นนะเราจะฉลาดในการยอมรับได้นะไม่เสียเวลานะเรามีเป้าหมายในการเดินทางนะการเดินทางของเรามันมีเป้าหมายมันก็ต้องมีบ้างบางครั้งก็มีเสียงบางเสียงโผล่มา นะแต่เป้าหมายมันสำคัญกว่าถ้าเราเห็นเป้าหมายชัดเราจะไม่เสียเวลากับอะไรเลยนะบทเรียนมันจะสอนเราพระอาจารย์ครับมักมีองค์8ข้อไหนสำคัญที่สุดครับสำคัญทุกข้อนะท่านถึงตรัสว่าประกอบด้วยองค์ทั้ง8ทางเนี่ยจะต้องประกอบทั้งหมดรวมกันท่านเรียกว่ามัคคะสมังคีนะเรียกว่ารวมเป็นหนึ่งทำทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งนะสำคัญทุกข้อ
ขาดข้อใดข้อหนึ่งนี่ ไม่ได้ นะครับ มันไม่ครบองค์ พระอาจารย์ครับ คนที่ป่วยหนักทำไมไม่ตายสักทีครับ นั่นน่ะสินะ ต้องถามเราหรือถามหมอดี หรือถามคนป่วยดีนะบางทีมันก็ไม่ได้เป็นมันอย่างที่เราคิด บางทีเราไม่ชอบ มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่สมควรเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องเรียนรู้ในการยอมรับมันด้วยนะบางคนก็ตายได้ง่ายหลับตายง่ายๆเลยนะบางคนก็โอ้โหกว่าจะตายก็ทรมานอยู่พักใหญ่เลย แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นมันอย่างที่เราคิดนี่แหละเอ๊ะทำไมคนนั้นถึงไม่เป็นอย่างนั้นเอ๊ะทำไมคนนี้ถึงไม่เป็นอย่างนี้นั่นแหละเราเข้าไปบังคับอะไรมันไม่ได้เลยนะได้แค่เรียนรู้ในการยอมรับในสิ่งที่เราจะต้องเผชิญนะมาอย่างนี้แล้วก็เรียนรู้ไปอย่างนี้มาไหมชีวิตของแต่ละคนนะเอามาอยู่บนเตียงโรงพยาบาลแล้วก็เรียนรู้อยู่วิธีการอยู่บนเตียงยังไงนะเรียนรู้ในการเป็นอยู่ว่าเราจะเป็นผู้ป่วยแบบไหนดีอย่างเงี้ยนะความคาดหวังมันก็ทำให้คนแบบเข้าใจอะไรผิดความคาดหวังมันมีความหวังมันมีภาพมันมีจุดหมายที่เราวาดเอาไว้หลอกตัวเองอันนี้ก็เป็นมายาของจิตอย่างหนึ่งนะ พระอาจารย์ครับ พอดีเห็นข่าว ลูกสาวจับแม่กรอกยาเพื่อหวังฆ่าเอาสมบัติ ความอยากนี่มันร้ายแรงขนาดนี้เลยหรือครับพระอาจารย์ครับ โอ้โหพูดแล้วก็เทือนใจเลยทำได้แม้กระทั่งแม่ของตัวเอง อะไรความโลภความหลง จะฆ่าได้แม้กระทั่งแม่ของตัวเอง เพื่อหวังทรัพย์สมบัติ ถ้าเป็นแบบคนที่บารมีก็จะเห็นโทษของความหลงโทษของความโลภก็จะกระเทือนใจนะวันนี้ก็เพิ่งเล่าเรื่องอันนี้ไปให้ญาติธรรมฟัง เรื่องที่ว่าในชาติหนึ่งที่มีคนยากจนคนหนึ่งนะภรรยาเนี่ยอยากจะให้ไปขุดสมบัติที่ฝังไว้อยู่หลังเขานะสมบัติก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะถ้าจะเทียบเป็นเงินก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ50 บาท500ประมาณนี้นะต้องเดินทางไปเพื่อจะไปเอาเงินนั้นนะมาซื้อผ้าให้กับภรรยานะในระหว่างเดินทางนะในระหว่างเดินทางไปเจอกับพระราชาพระราชาก็เลยถามว่าท่านจะไปไหนอ๋อก็ผมจะไปขุดสมบัติที่ฝังไว้อยู่หลังเขานะคนนี้มันซื่อดีเนาะจะไปเอาสมบัติของตัวเองก็ยังบอกเราอีกนะในความที่แบบเป็นคนซื่ออะไรเงี้ยก็เลยชอบอัธยาศัยก็เลยพูดคุยกันเอางี้ดีไหมถ้าไม่ต้องเดินทางไปถึงหลังเขาก็ได้เราจะให้ทรัพย์ท่านไปซื้อผ้าให้กับภรรยาว่าอย่างนั้นโอ้ท่านนี่จิตใจดีจังเลยเราขอบคุณท่านมากเลยนะแต่ยังไงสมบัตินั้นเราก็สุดท้ายเราก็ต้องไปขุดเอาอยู่ดีนะพระราชาเห็นด้วยความเป็นคนซื่ออย่างเงี้ยนะก็เลยให้มาทำงานด้วยถูกอัธยาศัยอยู่ด้วยกันไปนานเข้าสนิทสนมกันเหมือนเป็นเพื่อนนะถูกชะตากันจนพระราชาเนี่ยยกเมืองให้ปกครองครึ่งหนึ่งนะยกเมืองให้ปกครองเลยครึ่งหนึ่งนะทีนี้พอได้ปกครองเมืองครึ่งหนึ่งแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งนะพระราชาหลับบรรทมเขาเรียกนะบรรทมตอนกลางวันนะคนที่เป็นคนทุกขตะที่ได้มาปกครองเนี่ยเขาก็มีความคิดขึ้นมาว่าเราฆ่าพระราชาทิ้งเสียเราจะได้ปกครองสมบัติทั้งหมดว่างั้นพอคิดอย่างนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีนี้มันเป็นอยู่ภายในพระราชาตื่นขึ้นมาก็เลยดูท่านดูแปลกๆนะมีอะไรหรือเปล่าว่างั้นพระราชาถามคนนี้ก็เลยบอกพระราชาว่า
ท่านฆ่าผมหน่อยเถิดว่างั้นในขณะที่ท่านบรรทมอยู่ขณะที่ท่านหลับอยู่ในใจกับผมมันมีความคิดว่าให้ฆ่าพระราชาทิ้งเสียแล้วก็สมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของข้าพเจ้าถ้าทิ้งไว้อย่างนี้ต่อไปความคิดนี้จะวนกลับมาอีกขอให้พระองค์ทรงฆ่ากับผมทิ้งเสียเถิดว่างั้นโอ้พระราชาบอกโอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรมันจะไปยากอะไรล่ะท่านเอางี้เดี๋ยวเราจะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ท่านเลยดีไหมว่างั้นโอ้โหพอได้อย่างนั้นเนี่ยมันจุกอกคือเป็นคนที่ชุบเลี้ยงมาแล้วคือเป็นคนที่มีคุณแล้วยังมีคนที่เขาคิดจะปองร้ายที่คิดจะฆ่าอีกยังไม่ถือโทษยังจะยกทรัพย์สมบัติของตัวเองให้เขาอีกอย่างเงี้ยนะด้วยความที่ใจท่านน่ะเป็นพระโพธิสัตว์มีจิตสำนึกนะท่านว่าเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะเป็นหนึ่งในชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์ท่านเห็นโทษของความเห็นผิดโทษของความหลงที่คิดจะฆ่าได้แม้กระทั่งผู้มีคุณต่อตนท่านก็เลยสละทุกอย่างออกที่เคยได้รับตำแหน่งก็ไม่เอาแล้วขอคืนหมดเลยทุกอย่างเลยและท่านก็เลยออกบวชเพื่อที่จะแสวงหาหนทางในการทำลายความหลงอันนี้เป็นเรื่องราวในสมัยก่อนนะที่เอามาเล่าให้ฟังนะพอดีเราไปเจอญาติธรรมคนหนึ่งนะญาติธรรมคนนี้โดนเขาเรียกว่าอะไรโดนลูกน้องนะขโมยรถนะพอลูกน้องขโมยรถเสร็จแล้วเขาก็โดนจับพอโดนจับเสร็จปุ๊บลูกน้องเนี่ยเป็นผู้ชายนะขโมยรถไปคันพอถูกจับปุ๊บถูกตำรวจจับก็มีปัญหากันกับครอบครัวทะเลาะกันก็เลิกกันแต่เขามีลูกคนหนึ่งลูกคนนี้เรียนจบแล้วกำลังจะไปเรียนต่อพอกำลังจะไปเรียนต่อเสร็จไม่มีเงินพ่อติดคุกแม่แยกคือไม่มีที่พึ่งแล้วนะเจ้านายเก่านะที่พ่อขโมยรถไปเนี่ยเรียกมาคุยแล้วก็เลยให้เงินไปในการมอบตัวเรียนพนักงานที่อยู่นั้นก็เลยถามว่าไปช่วยเขาทำไมไปช่วยเขาทำไมเหรอเพราะว่าลูกของเขาไม่ได้ผิดอะไรนี่แต่คนที่ทำผิดคือพ่อก็ช่วยเขาปรากฏว่าผลการเรียนล่าสุดนะก็สอบได้ 4.00 ครับก็เลยมาเล่าให้คนที่ส่งเขาไปเรียนฟังคือไม่ได้ต้องการให้แบบเป็นคนเก่งขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องแบบต้องการให้กลับมาแบบเพื่อที่จะมาดูแลหรือว่ารับใช้อะไรเรามันพออยู่แล้วนะสิ่งที่ต้องการคืออย่าไปเบียดเบียนใครนะให้ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีนะเราเรียนก็เป็นหมอถ้าเราเป็นหมอเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีในการรักษาคนอื่นต้องการแค่นั้นแล้วว่าโอ้แล้วก็เลยนึกถึงเรื่องนี้แหละเรื่องที่ว่าพระราชาแบบยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ได้ให้อภัยได้ให้ได้แยกแยะออกอะไรจะเป็นประโยชน์อะไรจะเป็นโทษรู้เรื่องอย่างเงี้ยซึ่งภายในจิตใจของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเลยว่าโอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยเราต้องขออนุญาตแบ่งปันนะว่ามันเป็นเรื่องที่สมควรยกย่องว่าในการกระทำแบบเนี้ยแยกแยะออกเหมือนกับในสมัยที่องคุลิมานเกิดขึ้นตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่นะโหนพยากรณ์ว่านี่คือโจรนะนี่เป็นโจรว่างั้นพระราชาจงฆ่าทิ้งเสียว่างั้นพระราชาก็ฟังโหนเสร็จแล้วจะฆ่าทิ้งได้ไงเด็กยังไม่มีความผิดอะไรเลย
แล้วเขาจะเป็นโจรแบบไหนล่ะเขาจะเป็นโจรแบบปล้นลักสมบัติหรือว่าจะเป็นโจรอะไรยังไงเขาเป็นโจรแบบเที่ยวไปคนเดียวเที่ยวปล้นฆ่าไปคนเดียวไม่เป็นไรให้เขาทำผิดเสียก่อนเราถึงจะไปจับเขาเราจะไปปราบเขาไม่ใช่ว่าพอเข้าใจว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วเราจะไปตัดสินใจอย่างนั้นเลยมันยังไม่เกิดมันยังไม่ทันเกิดเลยเหตุยังไม่ทันเกิดเลยนะบางครั้งสิ่งเหล่านี้มันเป็นรายละเอียดของการดำเนินชีวิตคนบางคนหวาดระแวงเกินไปตระหนกเกินไปเพราะไม่มีประสบการณ์ในการเผชิญเรื่องราวเหล่านั้นนะการที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันทำให้เราได้เอากลับมาทบทวนในชีวิตเรานะเรื่องราวเหล่านั้นที่ท่านยกขึ้นมาพูดเพื่อให้เราได้ศึกษาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตนะถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นแง่คิดที่แบบฟังแล้วมันน่าประทับใจนะน่าเป็นแบบอย่างนะเลยเอามายกให้พวกเราเพื่อจะเกิดประโยชน์กับพวกเราในการได้ยินได้ฟังนะการให้โอกาสคนนะให้โอกาสคนให้คนได้พัฒนาชีวิตตัวเองถ้าเขาไม่ทุกข์เขาก็ไม่ไปเบียดเบียนใครนะชีวิตนี่แหละนะบางทีเราคบผิดภายในใจเรานี่แหละถ้าไม่มีจิตสำนึกของความกตัญญูกตเวทีเนี่ยโอ้โหใช่ไหมบางคนเนี่ยฆ่าได้เห็นไหมเหมือนข่าวที่ว่าฆ่าแม่จะเอายากรอกปากแม่โอ้โหไม่มีจิตสำนึกเลยเหรอนะบางคนทำร้ายพ่อแม่แต่สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นไปตามวิบากกรรมของใครของมันนะเขาทำกันมาอย่างนั้นนะชีวิตเขาทำกันมาอย่างนั้นเรื่องกรรมนี่ละเอียดมากนะมันส่งผลมากเลยนะเราพยายามอย่าไปประมาทใครสุ่มสี่สุ่มห้ามั่วซั่วไปพูดเป็นกรรมเข้าตัวเองนะกรรมแล้วถ้าเราไปประมาทผิดคนน่ะคนที่แบบสร้างประโยชน์ให้กับโลกนะคนที่สร้างความร่มเย็นให้กับโลกสร้างประโยชน์ให้กับโลกมีคุณใหญ่เนี่ยโอ้โหงานเข้าเลยนะตกนรกเลยครับอาจารย์ครับทำให้มืดนะพอทำให้มืดเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้เราทำผิดแล้วทีนี้ก็ทำให้เราเข้าใจผิดเห็นผิดนะพอทำผิดเห็นผิดปุ๊บมันก็มีนรกเป็นที่ไปอยู่แล้วนะนรกคืออะไรนรกคือความทุกข์ร้อนวุ่นวายนะความทุกข์ร้อนความเล่าร้อนความวุ่นวายความทุกข์ที่หาทางออกไม่เจอนรกเนี่ยแผดเผาให้จัดนรกเนี่ยมันหาทางออกจากทุกข์นั้นไม่เจอมืดมันทุกข์แต่ออกไม่ได้นะอย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละนะบางคนเกิดเข้ามาในโลกนี้ด้วยการเป็นโลหิตยาอย่างเงี้ยโอ้โหไม่มีแม้กระทั่งพื้นดินเบียดเสียดขึ้นเรือไปตายยังไงก็ไม่รู้เห็นไหมบางคนเกิดขึ้นมาไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าบางคนเกิดท่ามกลางสลัมนะพ่อกับแม่ติดคุกติดตารางโอกาสน้อยจริงๆแบบวิบากกรรมของแต่ละคนเราไม่ควรไปประมาทใครเลยอย่างที่เราเห็นกรรมนี่เป็นของละเอียดมากแต่กิเลสตัณหาเนี่ยมันชอบให้เราเข้าไปตัดสินครับอาจารย์ครับเขาไปออกความเห็นนี่ครับอาจารย์ครับอย่าไปคบมันทำไมเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์อย่าไปคบมันต้องฝึกตัวเองมันเป็นอันธพาลที่ซ่อนอยู่ในใจทุกคนนี้มีเชื้อของอันธพาลซ่อนอยู่ในใจนะตัวจริงๆมันคือความคิดเรานี่แหละตัวจริงๆมันเลยนะอันธพาลที่ซ่อนอยู่ในใจตัวเองนี่แหละนะไม่มีเรื่องก็สร้างเรื่องหลอกตัวเองไม่มีอะไรก็หาเรื่องให้ตัวเองนะไม่มีคนชมก็ชมตัวเองไม่มีคนด่าก็ด่าตัวเองมันเป็นบ้าตัวเนี้ยเราต้องฝึกสติให้มีกำลังจนกว่าตัวนี้มันจะค่อยๆหมดฤทธิ์นะบอกเพื่อนเราคนหนึ่งนะสมัยอยู่เกาะนะเพื่อนคนหนึ่งเราไปคุยกันเรื่องทำไมเขาแบบมาแบบเขาเรียกอะไรมาเราทำประตูโกหนูทำโกหนูเสร็จปุ๊บก็มีคนมาขโมยไปพอขโมยไปเสร็จปุ๊บเราก็เลยไปตามดูว่าโกหนูทำเรารู้ไงว่าทำมันเป็นยังไง
มันก็ไม่มีคนทำอ่ะ ก็ไม่มีแต่ของเรานะทั้งนั้นแหละ พอเดินไปถึงปุ๊บเราว่าเอ้าทำไม ก็ด้วยความที่เราเป็นคนซื่อเนาะก็นี่เป็นสิ่งที่เราทำมันก็ควรจะเป็นของเราไม่ใช่เหรอว่างั้นเพื่อนอีกคนนึงก็เลยบอกว่า อย่าไปยุ่งเขาเลยเพราะว่าเขาดูอันตรายนะเขาดูอันตรายเขาดูไม่น่าเข้าไปยุ่งกับเขานะเหรอโอเคว่างั้นเพื่อนอีกคนนึงก็เลยว่า ให้เราไปพูดให้ไหมว่างั้นให้เราไปคุยให้ไหมว่างั้นเหรอก็ลองดูว่างั้นไปคุยยังไงรู้ไหม ตีเขาปากแตกเลย ก็เลยว่าไปตีเขาทำไมไม่ได้ตีเขาตีหมาที่อยู่ในตัวเขา มันมีหมาบ้าอยู่ในตัวมันว่างั้นก็ตีหมามันก็ไม่ได้ตีคน แล้วนายบอกว่าจะไปคุยยังไงโอ้โลกมันเป็นอย่างนี้แหละเขาว่า บางทีเราไปคุยดีๆก็ไม่ได้หรอกพอดีเขาเป็นพวกฝึกหมาว่างั้น พวกนี้พวกฝึกหมาว่างั้นคนก็จะมีพวกฝึกหมาเราก็ต้องเลี้ยงหมาตัวเองให้ดีอย่าให้มันไปกัดกันมัวซั่วเดี๋ยวโดนตีปากเนี่ยนะ นะ ให้เงินสามีภรรยาคู่หนึ่งยืม ภรรยาพิการทางสายตา เขาบอกว่าจะคืนภายใน2 เดือน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คืน มันมีอาการขึ้นมาบางครั้งโกรธบางครั้งโมโห บางครั้งเฉยๆมาในเวลาใกล้เคียงกันจะทำยังไง ให้มันนิ่งได้คะพระอาจารย์กราบนมัสการเจ้าค่ะ ยกให้เขาไปเลยนะนิ่งเลย ยกให้เขาไปเลยนะ แต่บางทีเงินก้อนนั่นอ่ะ เราจำเป็นต้องใช้ครับอาจารย์ครับ ก็ไปให้เขาทำไมล่ะว่ามันจำเป็นก็ไม่ให้ต้องให้เขาสิ ใจดีครับ ให้ยืมก่อน ใช่ ยืมก่อนนะ เงินมันพูดเรื่องเงินเรื่องทองไปยืมกันไม่ได้นะมันไม่มีคำว่าเราจะเสียเพื่อนเลยแหละนะเขาก็จะเห็นเราเป็นคนไม่ดีไปเลยหมายเขามว่าเห็นเราเป็นตัวทุกข์เห็นหน้าเราปุ๊บก็จะนึกถึงทุกข์ทันทีเลยเพราะเขาไม่ยืมเราแล้วเราแบบเขาไม่มีเอามาให้เราอย่างเงี้ยถ้าเราจะให้เขาเนี่ย อย่าให้เขายืมให้เขาไปเลย นะถ้าจะให้ ถ้าไม่ให้ก็ไม่ให้ไปเลยอย่างเงี้ยนะไม่มีแหละคนมายืมเรานะเราก็ไม่มีจะให้เหมือนกันนะ ไม่มีนะเลี้ยงคนเยอะนะค่าใช้จ่ายก็ติดหนี้อยู่อีก3 ล้าน นะเข้าใจรสชาติของความเป็นพ่อคนเลยเนาะตอนเด็กๆโอ้ทำไมทีวีหายเปิดเทอมทีไรทีวีหายตลอดเลยโอ้ยไม่เข้าใจเลยทีวีหายตลอดนะเข้าใจรสชาติแล้ว นะ พระอาจารย์ครับ เขาถามมาว่า คนเรามีอัตราที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความรู้ความเห็นที่รับเข้ามา เปรียบเหมือนมดปลวกที่ไม่เคยรับรู้ว่ามีโลกกว้างและจักรวาล เหมือนปุถุชนที่ยังเข้าไม่ถึงธรรมอันลึกซึ้งอันลึกล้ำเห็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับ สาธุครับ ถือว่าเป็นความเห็นที่ลึกซึ้งมากนะถูกต้องแล้ว สัญญาใครได้ยินได้ฟังอะไรมาก็ยึดถือเอา ดังนั้นเราจึงไม่ควรเชื่อสัญญาเรานะหมายความว่าไม่ได้เชื่อหมายความว่า ไม่ได้ยึดถือเอาอะ
แต่ใช้เรียนรู้ มันไม่เหมือนกันนะสัญญา อย่างเช่น ทุกคนเกิดขึ้นมาบนโลกเนี้ยก็จะมีพ่อมีแม่ใช่ไหมว่าเนี่ยคือสัญญาประเภทหนึ่งเราจะจำได้ชัดว่านี่คือพ่อและนี่คือแม่ แต่ไม่ใช่ยึดถือเอาเราใช้เรียนรู้สิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังเนี่ยให้เราได้เรียนรู้นะแต่เมื่อกำลังสติปัญญายังไม่สมบูรณ์มันก็จะยึดถือเอาหมดเลยนะจึงต้องอาศัยการเรียนรู้นั่นเองสติสมาธิปัญญานะเป็นตัวช่วยในการดำเนินชีวิตให้เราสามารถเรียนรู้ได้นั่นเองนะกัลยาณมิตรก็สำคัญนะครูบาอาจารย์นะคนที่พูดจาด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงที่สามารถเกื้อกูลประโยชน์ให้เราได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ได้เนี่ยนะสำคัญนะ ขอโอกาสเจ้าค่ะ จิตรวมคืออะไรคะ คือเกิดสมาธิหรือเปล่าเจ้าค่ะ มันจิตรวมเนี่ยหมายความว่ามันไม่ฟุ้งซ่านมันรวมเป็นหนึ่งมันรวมเข้ามาเป็นอารมณ์เดียวความรู้เป็นอารมณ์เดียวเป็นความรู้ที่ตั้งมั่นรู้เด่นอยู่นะอยู่ในอารมณ์เดียวเรียกว่าเอกคตารมณ์เป็นอารมณ์เดียวตัวนี้มีความคิดไหมครับมันจะเห็นความคิดนะมันจะเห็นอาการชัดตอนแรกมันจะรวมมาเป็นหนึ่งก่อนหลังจากที่เป็นหนึ่งปุ๊บทีนี้มันจะเห็นมิติต่างๆได้ชัดขึ้นคนที่ผ่านอาการจิตรวมเนี่ยจะไม่ลืมเลยว่ามันมีความสุขขนาดไหนมันจะฝังใจลึกเลยนะฝังใจลึกเลยว่าแบบโอ้โหคือมันจะมีศรัทธาหล่อเลี้ยงอยู่ในใจตัวเองอยู่ตลอดนะจนได้มาเจอครูบาอาจารย์ที่พูดตรงอัดตรงทำแต่คนพวกนี้จะคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะเขาใช้ภาษาไม่เป็นใช้สัญญาไม่เป็นนะพูดไม่ค่อยพูดกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามันจะเร็วกว่าปกติใจมันจะเร็วกว่าปกติเวลาพูดจะพูดก็สรุปไปเลยอย่างเงี้ยนะมันทำให้แบบเรียนมันทำให้แบบการสื่อสารมีปัญหาแต่ถ้าเขาได้เจอครูบาอาจารย์นะเขาจะแบบรู้เลยว่าลงใจมันใช้คำเนี้ยใช้คำว่าลงใจได้ยินได้ฟังปุ๊บมันแทงเลยรู้ได้คนที่มีคนที่เคยผ่านจุดนี้มานะเวลาที่เขาฟังธรรมเขาจะสามารถแยกแยะออกได้เขามีระบบคัดกรองหรือเรียกว่าเรดาร์เวลาที่เขาฟังธรรมเขาจะรู้ว่าองค์ไหนพูดมีธรรมหรือไม่มีธรรมนะเวลาที่พูดคุยเนี่ยมันจะมีสแกนธรรมถ้าเกิดว่าไม่ใช่ธรรมปุ๊บมันจะตัดออกเหมือนสัญญาณมันจูนกันไม่ติดแต่ถ้าองค์ไหนพูดมีอัดมีธรรมเนี่ยมันจะเชื่อมกันตึ๊บแล้วก็จะเป็นคลื่นเลยเป็นเกาะติดเลยว่างั้นเถอะลงใจปุ๊บเกาะติดเลยนะไม่ว่าจะพูดอะไรตรงไหนที่มันจะชาร์จติดเลยเพราะมันอยู่ในคลื่นเดียวกันมันจะรองรับกันได้คนพวกนี้พระอาจารย์ครับนั่งสมาธิแล้วหลับวิญญาณไปตั้งอยู่ที่ไหนครับพระอาจารย์ครับนั่งสมาธิแล้วหลับวิญญาณมันไม่ได้ตั้งอยู่ไปไหนมันอยู่ที่เดิมเพียงแต่ว่ามันไม่รู้เนี่ยถ้าเรียกว่าดับมันไม่ได้ไปไหนมันดับถ้าเรียกว่านิโรธะเรียกว่าความดับลงมันไม่รู้มันหลับนะขอพระอาจารย์เมตตาช่วยบอกวิธีการแก้กรรมด้วยครับนำกลับสาธุครับแก้กรรมก็ต้องฝึกตัวเองอะไรที่เราเคยเข้าใจผิดอะไรที่เราเคยเห็นผิดแล้วก็ต้องมาเรียนรู้ในการประพฤติตนให้มันถูกให้มันตรงตามเหตุผลที่ตรงต่อความจริงไม่ใช่คิดอย่างหนึ่งคิดเอาแต่ไม่ลงมือทำนะเราต้องมาแบบเรียนรู้ให้เรามีความเห็นชอบก่อนเมื่อมีความเห็นชอบมีเหตุมีผลที่ตรงต่อความจริง
นะแล้วก็มีเป้าหมายชอบเป็นไปในการพัฒนาตนกายวาจาใจตนก็ดำรงเป็นผู้ตั้งอยู่ในกุศลกรรมบททั้ง10นะหรือประกอบศีล5ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนะเมื่อตั้งขึ้นมาได้แล้วนะก็ฝึกทานฝึกรักษาศีลฝึกเจริญจิตตภาวนานี่แหละคือวิธีแก้กรรมที่เด็ดขาดที่สุดแล้วนะปฏิบัติธรรมที่บ้านคือทำตามพระอาจารย์สอนแล้วทำไปเรื่อยๆคือเรียนรู้ค่ะมานึกถึงที่พระอาจารย์เคยบอกว่าเลยโค้งเลยนึกกลัวเจ้าค่ะกับสาธุเจ้าค่ะเอ็นโค้งก็ผ่อนๆหน่อย เบรกสักหน่อยนะพระอาจารย์ครับไอ้เลยโค้งตัวนี้คืออะไรครับพระอาจารย์ครับเลยโค้งกับปฏิบัติเกินมันมีหลายความหมายเหมือนกันปฏิบัติเกินแบบนี้คือไม่ฟังใครแล้วปฏิบัติแล้วก็เก่งอยู่คนเดียวนี่ก็เลยโค้งไปอีกแบบหนึ่งเก่งมันก็เสริมอัตตาอีกอันนึงก็คือไม่ได้ปฏิบัติทิ้ง ลงคลอง ความหมายขอพระอาจารย์เมตตาย้ำบอกวิธีปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันอย่างง่ายหน่อยครับมีสติในการดำเนินชีวิตไม่ประมาทอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจรู้จักเส้นทางในการเดินชีวิตของตัวเองอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราก็อย่าไปสนใจมันมากนะให้เห็นเป้าหมายในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันให้มันชัดแล้วก็เขาเรียกว่ารู้จักเรียนรู้จากวันที่ผ่านมาด้วยมันมีเรื่องราวอะไรที่ผ่านมาก็เรียนรู้ให้เป็นประสบการณ์ในการผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปนะเข้ามาสอนตัวเองด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจากประเทศกรีซค่ะเวลานั่งรู้สึกหนักตัวมากเลยเจ้าค่ะคืออะไรเจ้าค่ะนั่งสมาธิครับไม่เป็นไรตัวหนักครับไม่เป็นไรเรียนรู้ไปนะไม่ใช่ว่าเราอ้วนใช่ไหม หยอกหนักตัวหยอกหน่อยขอหยอกหน่อยนะทำไมหนักจังเลยอันนี้คล้ายๆกันครับพ่ออาจารย์ครับอันนี้ตัวชาครับเรียนรู้ไปตอนนี้ให้เราเห็นอาการต่างๆไปก่อนน่วงหนักง่วงเหงาหาวนอนขี้เกียจขี้ค้านฟุ้งซ่านต้องเจอหมดอะตัวร้อนตัวเย็นทำไปเรื่อยๆอย่าไปกังวลกับมันเห็นอะไรก็ดูโอ้ตัวมันหนักนี่หว่าหนักเหมือนก้อนหินเลยตัวเบาเหมือนนุ่นก็มีตัวใหญ่เหมือนภูเขาก็มีตัวเล็กยิ่งกว่ามดก็มีนะสภาวะของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเฝ้าสังเกตเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะเกิดสภาวะที่ใจเหมือนลูกโป่งแตกรู้สึกเบาโปร่งโล่งไม่มีขอบเขตเหมือนใจอิสระไม่มีขอบเขตไม่มีอาณาจักรค่ะอย่าเพิ่งเชื่อมันนะอย่าเพิ่งเชื่อมันสังเกตไปเรื่อยๆก่อนอย่าไปสรุปอะไรทั้งนั้นเป็นแค่อาการหนึ่งเกิดขึ้นส่วนมากจะเข้าไปยึดเอาตัวนี้ครับเป็นนิพพานครับอาจารย์
เมื่อไรที่เข้าไปยึดถือก็เข้าใจผิดเลย แต่มันก็ต้องอาศัยเรียนรู้ไป บางทีเราก็ไม่รู้ก็อาศัยแบบเรียนรู้ไปก่อนโอ้ถึงมารู้นะมันมีนะเดี๋ยวประสบการณ์ก็จะสอนเรานะแต่ถ้าถามเราเนี่ยอย่าเพิ่งสรุปให้มัน แค่เห็นเฉยๆพอแล้วนะอย่าไปสรุปให้มันกับพระอาจารย์ค่ะ เวลาโกรธถึงขีดสุด รู้ตัวว่ามีอาการโกรธสติตัดเย็นลง แล้วกลับมาอยู่กับลมต่อ ถามพระอาจารย์ทำถูกไหม ถึงเป็นแบบนี้คะ ถูกต้องแล้วนะจับที่ลมนะ นมัสการค่ะ อยากกราบสอบถาม จิตมันเที่ยงไหมคะ จิตมันมีอาการนะมันตอบได้2 อย่างมันมีจิตและมันมีเจตสิกนะซึ่งอาการของจิตเนี่ยถ้าเรียกว่าขันธ์ทำงานนะแต่ผู้รู้จริงๆเนี่ยนะมันก็รู้เฉยๆของมันนี่แหละรู้แบบบริสุทธิ์แต่อาการของมันก็มีนะมันจะตอบสรุปให้กันไม่ได้มันจะตอบเพราะมันเนื่องด้วยกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นจิตและเจตสิกนะสำหรับคนเที่ยงก็มีนะสำหรับคนไม่เที่ยงก็มีนะเพราะเป็นความเห็นนะคำตอบตัวเนี้ยมันไม่มีคำตอบที่เป็นคำพูดมันจะเหลือแต่ความรู้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปรู้เราจะไม่สงสัยตัวนี้ระหว่างมีหรือไม่มีนะไม่ได้ไปข้างหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงแล้วก็ไม่ได้อยู่กับที่ด้วยนะเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราเข้าถึงจิตจริงๆแล้วเราจะทิ้งทุกอย่างเองนะจะมีหรือไม่มีไม่ได้สนใจด้วยนะกลับเรียนถามพระอาจารย์ขอโอกาสสอบถามค่ะ เวลาที่บริจาคเงินไถ่โคกระบือ ใจมันนึกถึงเวลาที่เรายังกินเนื้อเป็นอาหาร ตอนทำบุญเลยมีความไม่สบายใจอยู่บ้าง ขอหลักธรรม ขอหลักการคิดหรือวางใจจากพระอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ หมายถึงเวลาเราไปทำบุญแล้วก็เวลาที่เรากินอาหารแล้วก็ยังกินเนื้ออยู่อย่างเงี้ยเหรอแต่เราก็ทำบุญอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ใช่ครับ ความคิดมันก็เลยขัดแย้งกันว่า ทำไมเราไม่กินเนื้อซะเลยอะไรเงี้ยนะมันคนละส่วนกัน แม้เราไม่ฆ่ามันก็มีคนฆ่า แม้เราไม่ทำมันก็มีคนทำนะแต่เนื้อที่เราได้มาเนี่ย เราไม่ได้มีเจตนาไปฆ่าเขามานะอ๋อมีคนเขามีวางขายอยู่นะอาศัยซื้อเนื้ออาศัยซื้อจากที่ตายแล้วนะแต่ถ้าเรารู้สึกความรู้มันละเอียดเกินนะถ้าความรู้ประเภทที่ว่าเห็นเนื้อตรงนั้นกับเนื้อตรงนี้เหมือนกันเนี่ยมันเริ่มตีความเข้าหากันนะในความรู้สึกนั้นนะมันก็จะทำให้เรากระเทือนใจมันเริ่มละเอียดนะเนื้อเขาเนื้อเราเนื้อตรงนั้นเนื้อตรงนี้ก็เนื้อเหมือนกันนะดูเนื้อไปเคี้ยวไปอ้าวสุดท้ายแล้วเนื้อก็ไม่ใช่เนื้ออีกต่างหากเนื้อกลายเป็นอุจจาระอีกต่างหากเนื้อกลายเป็นดินอีกต่างหากเนี่ยมันเป็นความรู้อีกแบบหนึ่งนะความรู้ที่ได้เป็นความรู้ที่เห็นต้นสายปลายเหตุอีกแบบหนึ่งนะมันจะเกิดความสับสนแต่ถ้าเรามีกำลังสติตั้งมั่นก็จะแยกออกนะมันจะไม่ชนกันมันจะไม่ทะเลาะกันความคิดภายในใจมันจะไม่ทะเลาะกันมันจะไปในทางเดียวกันถ้าเราตั้งหลักถูกแล้วนะตัวเนี้ย
อาศัยธรรมเป็นเครื่องตั้งตัวเนี้ยเมื่อธรรมตั้งเนี่ยมันจะไม่ขัดแย้งมันจะสรุปเอาประโยชน์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่มีธรรมตั้งอยู่ในใจเนี่ยมันจะเอาเหตุผลที่ไม่ชัดมาไต่ตองตอนแรกก็มีเหตุผลของตัวเองมันควรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็ไม่แน่ใจสรุปเองไม่ได้ใช่ไหมก็เลยไปเอาเหตุผลของคนอื่นคนอื่นก็บอกว่าไม่ได้เธอก็อย่ากินเนื้อสิเธอจะได้ไม่ต้องมีส่วนร่วมในการฆ่านั้นก็เลยไม่แน่ใจแล้วมันจริงเหรออีกคนนึงบอกมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเธอไม่ได้ไปฆ่ามันแล้วเราจะเชื่อใครเห็นไหมความเห็นมันเริ่มแตกออกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาธรรมเข้าไปตั้งปุ๊บมันเป็นประโยชน์ธรรมมันเป็นประโยชน์นะสมมติว่าเราไปกินข้าวนะมันมีข้าวราดแกงอยู่อย่างเงี้ยแต่มันมีเนื้อทั้งนั้นเลยแต่มันไม่มีให้เราเลือกเราก็ต้องเลือกที่มันเป็นประโยชน์ต่อเราเลือกที่มันจะเกิดประโยชน์ต่อเราถ้ามันลงประโยชน์ก็เลือกเอาที่มันเป็นประโยชน์ต่อเราบางทีก็ต้องดูการด้วยดูเวลาด้วยดูสถานที่ด้วยดูบุคคลด้วยบางทีเราเข้าไปที่ร้านแต่ร้านนั้นไม่มีอะไรเลยที่แบบเป็นของที่แบบไม่มีแต่ถ้าเราจะเลือกได้ถ้าเราว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเราก็ลองเรียนรู้ดูนะบางครั้งเนี่ยคำตอบแรกอาจจะยังไม่สามารถสรุปได้เห็นไหมก็ต้องเรียนรู้ไปก่อนว่าถ้าเราทำแบบนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราทำเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะบางครั้งเนี่ยอาศัยประสบการณ์ตัวเองถึงจะรู้นะแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องการกินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าการกินเนี่ยจะเป็นทั้งหมดของความดีนะกินดีแต่ทำชั่วก็มีเห็นไหมกินไม่ดีแต่ไม่เคยเบียดเบียนใครก็มีนะแล้วก็กินดีแล้วไปเบียดเบียนคนอื่นก็มีนะคือการกินเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของการประพฤติพรหมจรรย์เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตเห็นไหมท่านถึงตรัสบอกว่าท่านอนุญาตให้กินได้แต่เป็นเนื้อที่บริสุทธิ์หมายความว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่ไปให้เขาฆ่ามาเพื่อเราไม่ได้มีเจตนานั้นแต่ถ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์เขาทำไว้ก็ไม่ควรจะเป็นผู้เลี้ยงยากได้มายังไงก็เอาอย่างนั้นมีอะไรก็เอานั้นในสมัยก่อนก็มีลัทธิหนึ่งที่เขาเชื่อว่ากินผลไม้แล้วจะบริสุทธิ์กินแต่ผลไม้ตลอดเลยนะท่านก็เลยถามกินนอนก็กินแต่ใบไม้เหมือนกันนะท่านแมลงก็กินมันจะบริสุทธิ์ไหมท่านว่าเขาก็เลยจริงว่ะคือการกระทำของเราต่างหากถ้าเราประกอบด้วยศีลเราไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยการประพฤติแม้กระทั่งคำพูดด้วยนะแม้กระทั่งความเห็นด้วยนะความเห็นที่เรามีด้วยนะคนจะบริสุทธิ์ได้ด้วยความเห็นนะท่านถึงยกเรื่องสัมมาทิฏฐิขึ้นมาก่อนอันดับแรกถ้าท่านมีความเห็นชอบเนี่ยมันจะเริ่มแล้วท่านจะเริ่มเห็นทางว่าแท้จริงแล้วเนี่ยท่านสอนค่อยๆขยับเข้าไปนะเมื่อท่านมีความเห็นชอบปุ๊บเนี่ยนะท่านจะเริ่มเรียนรู้ได้ท่านจะเริ่มเปิดใจในการเรียนรู้ได้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลเพราะมันจะทำลายอคติภายในใจท่านจะสามารถเปิดใจในการเรียนรู้ได้เป็นผู้ทำลายอคติคือเป็นผู้ปราศจากอคติเขาเรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิสามารถเปิดใจในการศึกษาได้เมื่อท่านสามารถเปิดใจในการศึกษาได้ท่านจะเห็นเป้าหมายอันเกษมถ้าท่านมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะพ้นทุกข์แล้วนะใจท่านเนี่ยมันจะไม่คล้องอยู่กับอะไรเลยใจมันจะไม่ติดคาคล้องอยู่กับอะไรเลยใจมันจะเป็นอิสระนะจากกายด้วยจากวาจาด้วยจากการกระทำด้วยมันจะสอดคล้องกันทั้งหมดท่านก็เลยสอนนะสัมมาทิฏฐิ
สัมมาสังกัปปะมีเป้าหมายว่าเป็นไปเพื่อออกจากทุกข์สัมมาวาจาเริ่มมาเข้ามาวาจาแล้วการเจรจาของท่านก็จะชอบท่านก็เจรจาด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงเป็นไปเพื่อเรียนรู้เป็นไปเพื่อความกระจ่างแจ้งเป็นไปเพื่อความเข้าใจโดยเฉพาะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ท่านจะสามารถเรียนรู้ได้นะการประพฤติของท่านก็จะตรงขึ้นทีนี้ท่านจะไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นทั้งต่อหน้าและรับหลังทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจไม่ต้มตุ๋นโกหกหลอกลวงนะไม่ทำให้สติปัญญาของตนเสื่อมถอยนะเป็นผู้ที่ขนขวายชอบท่านจะเริ่มรู้จักสติเริ่มฝึกสติไม่ได้ไปงมงายเอาเรื่องการประพฤติเรื่องนั้นเรื่องนี้เริ่มมาเรียนรู้ในการเจริญสติให้สติมีกำลังเมื่อสติมีกำลังแล้วเกิดกำลังของความตั้งมั่นแล้วมันจะรองรับกับปัญญาเรียกว่าความจริงอันประเสริฐเรียกว่าอริยสัจอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการเมื่อท่านรองรับกับอริยสัจสี่ได้แล้วท่านจะรู้ได้ด้วยตนเองเลยว่าไม่มีใครจะบอกท่านได้แล้วนะท่านจะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองเลยเข้าถึงได้ด้วยตัวเองเลยตัวนี้ อาจารย์ครับความจริงอันประเสริฐ4ประการมีอะไรบ้างครับอาจารย์ถ้าตอบในสมัยเรียนเราก็ตอบว่าเกิดแก่เจ็บตายนะเราไม่เรียนจำได้เลยนะแต่ความจริงอันประเสริฐ4ประการเนี่ยเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เป็นทางที่นำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคือความจริงอันประเสริฐ4ประการผู้ใดที่รู้จักความจริงอันประเสริฐ4ประการแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ได้นะประจักษ์แจ้งด้วยตนเองนะพระอาจารย์ครับพอเรานั่งอยู่หรือทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วเกิดความรู้ว่าจะมีคนมาหาโดยไม่ได้นัดหมายแล้วสักพักก็มีมาจริงๆเป็นแบบนี้บ่อยเขาเรียกว่าอะไรครับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเสี้ยววินาทีรู้ก่อน2 วิรู้ก่อนได้หลายบางคนก็รู้ก่อนเป็นวันบางคนก็รู้ก่อนเป็นเดือนบางคนก็รู้ก่อนเป็นปีรู้ได้ใจต้องแบบว่างจริงๆใจต้องว่างไม่มีเรื่องกวนใจมันจะรับรู้ได้เลยกับพระอาจารย์เจ้าค่ะการเดินจงกรมต้องกำหนดลมหายใจพร้อมกับพุทโธเหมือนการนั่งสมาธิหรือเปล่าคะการเดินจงกรมให้เราอาศัยประสบการณ์ของตัวเองในการทดลองดูขวาพุทซ้ายโธเดินไปอาศัยการเรียนรู้ของตัวเองประสบการณ์ตัวเองมันจะสอนเราเองของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเราจะเอาพุทโธไปไว้ที่ฝ่าเท้านะพุทโธขวาพุทซ้ายโธก็ได้นะกราบเรียนถามเจ้าค่ะโยมเห็นตัวนี้เจ้าค่ะมันบีบคั้นให้ทุกข์เจ้าค่ะจะทำอย่างไรขอวิธีที่ดีที่สุดเจ้าค่ะเฝ้าสังเกตดูนะถือว่าเจอแล้วถือว่ามือนี่ไปจับถูกแล้วลูกบิดประตูแล้วทูแต่ยังเปิดไม่เป็นดูสังเกตเฉยๆนะให้สังเกตดูดีๆจอบดูดีๆซ่อมเบิ่งดีๆถ้าเจอทุกข์เนี่ยให้สังเกตดูดีๆเลยนะ เก่งมากเลยแหละเจอทุกข์เนี่ยวันนี้ไปหาหมอมาค่ะเป็นโรคหอบหืดหมอกับจ่ายยาโรคซึมเศร้ามาให้แทนค่ะเป็นวิบัติกรรมของตัวเราเองไหมคะเวลาไปหาหมอจ่ายยาไม่ตรงกับโรคเลยใช่แล้วอัตหิอัตโนนาโถนะบางครั้งหมอก็วินิจฉัยผิดนะไม่ใช่ว่าจะไปพึ่งได้แบบ100%นะบางทีหมอก็ลืมกรรไกรไว้ในท้องก็มี นะมีพิสดารแหละไม่เราจะพึ่งหมอทั้งหมด100%ไม่ได้
เราก็ต้องมาดูด้วยว่าหมอปกติหรือเปล่าวะเช็คดูก่อนนะ 1 ชั่วโมงครับพระอาจารย์ครับ โอเคเนาะก็ใช้วิจารณอะไร ใช้จักรยานเนาะใช้จักรยานในการรับชม ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันอนุโมทนาสาธุ สาธุ